สวัสดีครับผมสกายนะคลิปนี้นี่ผมก็จะวาดเจ๊ฟรีเลนแบบเต็มตัวเลยนะครับไม่ใช่เงยหน้านะเพราะว่าผมได้เผลอไปดูนะครับอนิเมะเรื่องคำอธิษฐานในวันที่จากลาของฟรีเลนมานะครับโอ้โหดูปุ๊บแล้วรู้สึกประทับใจมากนะแล้วก็ติดเลยอ่ะเพราะว่าเรื่องนี้นี่มันเป็นน่าจะเป็นอนิเมะที่แฟนตาซีที่แบบเฉพาะกลุ่มมากเลยนะเพราะมันไม่ค่อยจะบู๊อะไรเลยอะแล้วส่วนใหญ่ผมก็ชอบดูแฟนตาซีที่ชอบบู๊มากกว่านะแต่สำหรับเรื่องนี้นี่มันโดนใจผมมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเล่นเกี่ยวกับเวลานะเพราะว่าเวลาแต่ละคนมันสั้นยาวไม่เท่ากันน่ะแล้วคราวนี้การใช้ช่วงชีวิตทุกเวลาที่มีอยู่ให้มันมีค่าที่สุดเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะ สำหรับผมที่ดูเรื่องนี้มันก็รู้สึกประทับใจนะจริงๆผมว่าคนที่ดูเรื่องนี้แล้วประทับใจส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นคนที่แบบมีการแบ่งเวลาให้กับครอบครัวกับคนที่เรารักแล้วก็แบ่งเวลาให้กับสิ่งที่เราสนใจที่เราชอบนะอย่างผมนี่ก็จะแบ่งเวลาให้กับการวาดการ์ตูนเนี่ยค่อนข้างเยอะๆนะแล้วก็ไปทำอะไรหลากหลายนะแล้วก็แบ่งเวลาให้กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเวลามันเดินเร็วอ่ะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เราเดินเร็วๆอย่างนี้เนี่ยมันก็แบบอยากจะให้ทุกช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยให้มันใช้มันคุ้มค่าแล้วให้มันแบบดีที่สุดอะนะไม่อยากจะไปหมกกับไอ้พวกที่แบบไร้สาระหรืออะไรที่ทำให้เราคิดเครียดอะฉะนั้นเวลาเรามีเวลาว่างๆเนี่ยเราก็จะมาหาอะไรทำที่มันแบบเพลินๆสนุกๆไม่ซีเรียสดีกว่านะอย่างผมนี่ก็มักจะวาดรูปนะอย่างที่เห็นนะ แล้วการวาดของผมก็ไม่ใช่เป็นแนววาดละเอียดนะบอกจริงๆเลยนะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยวาดการ์ตูนละเอียดเท่าไหร่นะแล้วก็บอกเลยนะว่าผมก็วาดไม่ค่อยเหมือนด้วยนะยอมรับเลยนะว่าผมวาดไม่ค่อยเหมือนหรอกผมแค่วาดให้มันคล้ายๆแล้วก็สนุกที่สุดเท่าที่ผมอยากจะวาดอ่ะเนี่ยผมก็วาดให้มันสนุกจมูกผมวาดแล้วดูไม่สวยผมก็แก้นะทั้งที่แก้แล้วก็วาดเหมือนเดิมอ่ะจุดเดิมเลย ซึ่งก็ไม่รู้จะลบทำไมให้มันดำเมี่ยมนะมันก็อย่างเงี้ยแหละครับความผิดพลาดแล้วก็พอเติมใหม่ก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันทำให้รู้สึกสบายใจอยากจะลบก็ลบวาดก็วาดอะไรเงี้ยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสกับการที่วาดเราจะต้องวาดสวยไหมซึ่งเพราะว่าการที่เราสนุกกับมันเนี่ยยังไงมันก็สวยของมันอยู่ดีมันมีคำพูดในเรื่องหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าเราฝึกมาเยอะอะเราวาดมาเยอะ มันไม่มีทางที่ฝีมือเราจะทรยศเรานะเพราะว่ามันจะเป็นเพื่อนที่ติดตัวเราไปจนวันตายนะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงเลยนะเพราะว่าผมวาดรูปมาค่อนข้างจะถี่แล้วก็บ่อยมากๆนะต้องย้ำเลยนะว่าผมวาดถี่มากไม่ใช่ว่านานๆวาดทีนะผมวันหนึ่งวาดอย่างถี่อ่ะเนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยนะแล้วที่เห็นเพื่อนๆเห็นอยู่ขณะนี้คือผมก็ไม่ได้วาดแบบตั้งใจเท่าไหร่นะเพราะว่า ที่ผมวาดทั้งหมดคือผมวาดไม่ค่อยถนัดมันก็จะแบบวาดแบบทุลักทุเลนิดๆนึงๆบางทีก็เหมือนกับมีอารมณ์ดีแล้วก็วาดดูดีขึ้นนะบางทีก็วาดดูห่วยแตกอะมันแล้วแต่นี่นะสภาวะในการวาดแต่ละช่วงนะว่ามันมีอุปสรรคอะไรไหม เนี่ยแต่ถ้าเราได้ดูแล้วอินกับไอ้เรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างผมอินเรื่องฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยแล้วดูบ่อยแล้วผมก็พอดูบ่อยมันก็จดจำรายละเอียดของฟรีแลนซ์ได้พอสมควรนะพอมันวาดแล้วมันเหมือนกับจินตนาการมันขึ้นหัวมันก็เลยเห็นภาพซ้ำๆซ้อนๆอยู่ในหัวเวลาวาดออกมามันก็วาดได้ตรงตามที่เราคิดเลยนะไม่เหมือนกับไอ้ภาพที่มันดูครั้งแรกอะพอดูครั้งแรกมาวาดแล้วมันจะไม่ค่อยเหมือนอันนี้ก็จะเป็นการวาดครั้งที่สองนะหลังจากที่ผมวาดภาพเงยหน้าไปอะนะ ตอนนี้ผมก็ลองมาวาดแบบเต็มๆดูบ้างนะเพราะว่าผมดูเรื่องนี้แล้วอินว่ะพออินแล้วมันแบบไม่ได้มันต้องวาดอะเก็บความประทับใจนะให้มันตราตรึงนี่เป็นข้อดีของคนที่วาดรูปเป็นนะคนที่วาดรูปไม่เป็นหรือกำลังพยายามวาดให้มันสวยนี่ก็ยังอาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้นะส่วนผมที่วาดมาเยอะแล้วเนี่ยการวาดมันก็เลยช่วยผ่อนคลายนะแต่สำหรับคนที่เพิ่งฝึกวาดมันอาจจะอาจจะงงว่ามันผ่อนคลายตรงไหนนะเมื่อก่อนผมวาดไม่เป็นผมก็รู้สึกเหมือนกันนะว่ามันวาดรูปแล้วมันผ่อนคลายตรงไหนนะแต่พอเราวาดเป็นระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าการวาดรูปมันทำให้เราผ่อนคลายนะเพราะว่ารูปที่เราวาดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเน้นให้มันสวยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเมื่อก่อนเราก็พยายามเหมือนกับอยากจะให้มันสวยนะแต่ยิ่งวาดยิ่งไม่สวย
จนทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันหมดนะว่าเวลาวาดรูปอะพอตั้งใจอะทำไมมันวาดแล้วไม่สวยวะแต่พอวาดเล่นๆดันสวยซะงั้นหรือพยายามตัดเส้นให้ตายก็ไม่สวยแต่พอลากมั่วๆหลายเส้นทำไมมันดูดีอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับเพราะว่าการที่เราตั้งใจอะทุกครั้งที่เราตั้งใจอะมันจะบั่นทอนความเขาเรียกว่าความเป็นสัญชาตญาณของเราแล้วก็ความเป็นธรรมชาติของเราไปด้วยอ่ะมันทำให้เราวาดแล้วดูแข็งโป๊กอ่ะมันไม่สวยอ่ะ ในใจของเราจะรู้สึกว่ามันอะไรของมันวะความสวยจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ความเป็นธรรมชาติอ่ะความผิดพลาดความไหลลื่นเป็นปลาไหลอ่ะพอเราไหลเป็นปลาไหลได้อ่ะมันจะเห็นถึงความสวยในรูปแบบที่เป็นธรรมชาติของเราหากเรายิ่งไปบดบังมันโดยใช้ความตั้งใจนะเช่นเรามาตั้งใจว่าเราต้องให้ตรงนี้มันกลมเป๊ะกลมเป๊ะกลมเป๊ะอย่างเงี้ยมันจะดูแข็งทืบกันไปหมดเลยอารมณ์เหมือน AI อ่ะ AI มันจะสวยมันก็จะสวยเหมือนกันหมดใช่ไหมแต่มันไม่มีความรู้สึกที่แบบให้เราดูแล้วประทับใจอ่ะแต่จริงๆมันก็สวยนะแต่มันดูแล้วแบบมันไม่อินเนอร์อ่ะต้องพูดอย่างเงี้ยเหมือนกับเรากลับไปย้อนดูการ์ตูนภาพที่เราวาดอ่ะสมัยเด็กๆอ่ะที่เราวาดไม่สวยอ่ะซึ่งตอนนี้กลับไปวาดอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะซึ่งตอนนี้เราอาจจะวาดกลับไปวาดแบบห่วยๆแบบนั้นได้นะแต่ว่าเราเราไปฝืนวาดแบบนั้นไม่ได้ไงไอสมัยก่อนมันตั้งใจวาดแล้วมันได้แค่นั้นอ่ะ ฉะนั้นไอการตั้งใจวาดในตอนอดีตแล้วเรามาดูในอนาคตแล้วกลับไปดูอดีตมันรู้สึกแบบมันสนุกอ่ะเนี่ยมันซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปวาดได้ห่วยๆเหมือนสมัยก่อนได้อีกแล้วอ่ะแบบห่วยๆแบบตั้งใจนะแล้วคราวนี้นี่พอเราได้ย้อนกลับมาหวนระลึกเนี่ยพอมาถึงปัจจุบันเนี่ยความสนุกของเรามันก็จะอยู่ตรงที่ว่าเราจะวาดยังไงให้มันดูแบบไม่ตั้งใจสวยอ่ะแต่ดูออกมาแล้วดูดีอ่ะผมก็เลยเป็นทางสายลูกๆอ่ะวาดลูกๆยังไงให้มันดูดีอ่ะคือไม่จำเป็นจะต้องให้มันดูเป๊ะแบบคอมพลีทแบบสมบูรณ์100%นะให้มันดูแบบแหว่งเบี้ยวบ้างอะไรก็ยังโอเคอะไรเงี้ยให้มันดูขำๆดูตลกเวลาเราวาดอ่ะมันมีความสุขมากกว่าที่เราจะไปวาดให้มันดีเทลเยอะๆแล้วแบบสวยแบบที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแบบที่เราทำแล้วเครียดอ่ะมันก็ไม่ค่อยสนุกอะนะผมก็แบบชอบแบบอย่างเงี้ยเนี่ยวาดแบบมั่วๆอย่างเงี้ยไปอ่ะเนี่ยแล้วก็ใส่ไปแล้วก็มาดูผลออกมาจะว่าไปผมชอบดูแบบว่าวาดมั่วๆแล้วดูผลออกมาว่ามันดูดีไหมอะไรทำนองเนี้ยถ้าดูไม่ดีก็ขำเลยอ่ะ ซึ่งผมจะรอดูความผิดพลาดของตัวเองเนี่ยแหละมันสนุกดีนี่ครับผมก็เลยชอบวาดแบบลวกๆซะมากกว่านะเนี่ยแล้วผมก็วาดนี้มาค่อนข้างจะนานแล้วด้วยอ่ะ เนี่ยประมาณเนี้ยแต่ถ้าถามว่าถ้าวาดจริงๆแล้วเป็นยังไงถ้าผมวาดจริงๆก็ไม่ค่อยน่าจะต่างจากที่วาดลวกๆอะนะเพราะว่าผมวาดอย่างนี้ไปเป็นธรรมชาติของตัวเองไปแล้วอ่ะเนี่ยอันไหนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีผมก็ลบแต่อันไหนที่มันแบบดูแล้วก็ถัวๆกันได้ก็ปล่อยเลยอะผมไม่ค่อยเป็นพวกที่ชอบย้ำคิดย้ำทำนะผมเป็นประเภทที่ทำเสร็จแล้วก็ไปทำใหม่เลยดีกว่า อย่างเงี้ยคือทำเสร็จแล้วก็เปลี่ยนของใหม่เลยนะไม่มัวแต่มานั่งแก้แล้วแก้อีกอ่ะเนี่ยพอผมใส่ผมก็ใส่เลยนะตัดสินใจพลาดก็พลาดเลยนะอยากลบก็ลบไม่อยากลบก็ไม่ต้องลบครับเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยนี่ก็จะเป็นภาพผมก็จะว่าให้มันพิ้วๆหน่อยคลิปนี้นี่อาจจะบ่นเยอะหน่อยนะ ผมดูเรื่องนี้แล้วมันหวนถึงอดีตอะนะอดีตที่ย้อนกลับไปไม่ได้แต่ถ้าให้ย้อนกลับไปจะย้อนไหมก็ไม่อยากย้อนนะ เพราะว่าในอดีตมันก็มีทั้งสุขและทุกข์อะนะเราให้อยู่กับปัจจุบันแล้วแบบเรียนรู้ความผิดพลาดในอดีตแล้วก็ปรับปรุงตัวในอนาคตเนี่ยมันจะโอเคกว่าเนี่ยก็เหมือนกับการวาดรูปนะเราเรียนรู้การวาดพลาดในครั้งนี้แล้วก็ไปแก้ไขในครั้งหน้าเลยนะไม่ต้องมาวาดซ้ำๆซากๆในประมาณนี้นะเรามาวาดซ้ำๆในรูปแบบใหม่ดีกว่าเนี่ยจดจำรายละเอียดดีเทลให้ได้มากที่สุดแล้วเราก็ใส่วาดไปวาดมาเราก็ไม่จำเป็นต้องดูแบบอีกแล้วนะ
ถ้ารายละเอียดของคาแรคเตอร์ตัวนั้นมันไม่ซับซ้อนเกินนะอย่างตัวของฟรีเลนนี่ก็ไม่ค่อยได้ซับซ้อนเท่าไหร่นะดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่ามันรายละเอียดเป็นประมาณไหนนะการฝึกวาดรูปแบบที่ไม่ต้องดูแบบมันก็จะเป็นการช่วยทักษะความทรงจำเราด้วยนะทำให้เรานี่มีความจำที่ดีขึ้นมั้งนะ ปกติผมก็ลืมบ่อยนะ จะพูดงั้นก็ไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ว่ามันทำให้เรามีจินตนาการในหัวนะเพื่อที่เราสามารถที่จะขึ้นรูปหรือไปได้ง่ายๆไม่รู้จะพูดยังไงดีเวลาฝึกวาดแบบลวกๆผมจะวาดแบบใช้สัญชาตญาณมากกว่าใช้ความตั้งใจนะข้อเสียของการที่ตั้งใจนี่ผมเห็นมาเยอะเลยนะยิ่งตั้งใจมากยิ่งเครียดนะจะเห็นได้ชัดจากไอการเล่นกีฬาเลยอะพอมันเล่นกีฬาอย่างผมไปดูวอลเลย์บอลอย่างเงี้ยเนี่ยวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเล่นแล้วพอพวกเขาเล่นคือเขาฝึกมาเยอะนะผมเข้าใจเลยฝึกเสิร์ฟฝึกอะไรมาเยอะมากแล้วคราวนี้พอมันไปเล่นแข่งทีมชาติคนดูเต็มสนามเงี้ยเวลาเล่นมันดันเล่นไม่ออก พอบทเล่นไม่ได้มันไม่มาเลยนะจังหวะมันไม่มาเลยพอไม่มาแล้วมันก็กลัวคนด่าอะไรประมาณเนี้ยเล่นไม่ดีฝึกมาน้อยอะไรทั้งที่เขาก็ฝึกมาเยอะแล้วนะเนี่ยมันเกิดความเครียดสะสมอะเพราะมันตั้งใจมากอะมันตั้งใจเกินไปอะผมเห็นดูแล้วก็รู้เลยนะว่าเขาฝึกมาเยอะแล้วตั้งใจมากไปพอตั้งใจมากไปความกลัวที่อยู่ในจิตใจลึกๆมันเกิดออกมาจริงๆมันก็ควรแบบฝึกแบบอย่างเงี้ยนะฝึกแบบผมก็มีเหมือนกันนะเกิดความกลัวเกิดขึ้นในใจว่ากลัวไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราวาดจริงๆแล้วมันไม่สวยทั้งที่จริงๆแล้วเราคิดไปเองนะฮะเพียงแต่ว่าเราจะต้องเตรียมต้องเรียกว่าอะไรนะเตรียมการเผชิญหน้าไม่จำเป็นจะต้องแบบกลัวจนสั่นทั้งที่เรายังไม่ได้เผชิญอย่างเงี้ยมันแบบการที่เราจะฝึกอย่างนั้นได้อะมันเหมือนกับเราจะต้องแบบฝึกความซ้ำๆอ่ะพอมันซ้ำบ่อยๆแล้วเราก็หมดความตื่นเต้นที่จะแบบหวาดกลัวไอ้พวกเนี้ยแบบกลัวว่าเราเล่นไม่ออกอะไรเงี้ยจริงๆเราต้องเชื่อมั่นในฝีมือของตัวเองนะจะมีมากมีน้อยมันไม่สำคัญนะมันสำคัญอยู่ตรงที่ว่าเราเตรียมที่เอาฝีมือของเราเท่าที่มีทั้งหมดเนี่ยทุ่มมันออกมานะถึงแม้มันจะไม่สวยอะไรสักเท่าไหร่นะแต่ว่าสิ่งที่มันจะบ่มเพาะเราก็คือความที่เรากล้าชนนะกล้ายอมรับว่าฝีมือเราก็ประมาณเนี้ยแหละเนี่ยผมก็วาดให้ดูแบบสดๆเลยนะว่าผมก็มีฝีมือแค่เนี้ย เนี่ยวาดผิดๆถูกๆก็วาดไปให้เห็นนะแล้วบอกเลยนะว่าผมก็ไม่ได้เรียนรู้มาจากใครนะผมก็ส่วนใหญ่ก็ฝึกวาดเองทั้งนั้นแหละแล้วที่ผมเห็นนะก็คือคนที่วาดเก่งๆก็มักจะไม่ค่อยได้เรียนนะส่วนใหญ่ก็จะวาดกันเองทั้งนั้นน่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาชอบพอเขาชอบเขาก็วาดของเขาเองทุกวันนะเนี่ยแล้วแต่ว่าคนชอบสายไหนนะมันก็มีหลายสายนะอย่างสายละเอียดอย่างเงี้ยบางคนก็ชอบละเอียดแต่ผมว่าส่วนใหญ่ก็คงไม่น่าจะชอบละเอียดเท่าไหร่นะเพราะว่ามันการวาดรูปมันใช้เวลานานอะแล้วมันนานเกินมันข้อเสียมันก็มีเยอะนะวาดแล้วปวดหลังอะไรเงี้ย แต่ผมก็เข้าใจนะบางทีเราวาดรูปแล้วมันอินเนอร์มันติดน่ะเผลอแป๊บเดียวยังไงอย่างผมเผลอวาดรูปอย่างเงี้ยวาดไปวาดมานี่มันสนุกมันเพลินนะผมเผลอไปตั้ง3-4 ชั่วโมงไม่รู้ตัวเลย ถ้าถ้าใครเป็นคนชอบวาดรูปนะจะเข้าใจเลยว่าเวลาวาดเสร็จเผลอแป๊บเดียวเหมือนเล่นเกมวาดแป๊บเดียวเฮ้ยทำไมมันผ่านไป3-4 ชั่วโมงเลยวะเรารู้สึกเหมือนนั่งแป๊บเดียวแล้วพอเผลอไปอีกทีนึงก็ดันปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านั่งนานไปหน่อย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยผมก็เป็นอย่างนี้นะเนี่ยแล้วผมก็เลยหลังๆก็เลยเปลี่ยนแนวเป็นแนววาดเร็วๆนะพยายามวาดให้เร็วๆฟุบเสร็จแล้วสวยไม่สวยช่างหัวมันนะเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยถึงส่วนใหญ่เขาถึงมีการชาเลนจ์แบบสปีดเพนท์อะไรพวกเนี้ยวาดเร็วๆแต่ผมก็ไม่ได้เร็วมากนะผมก็วาดเร็วขนาดไอ้พวกสปีดเพนท์อะไรก็ไม่ได้ ไม่ไหวพอวาดออกมาแล้วมันรู้สึกมันก็มั่วนะแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ถนัดแล้วจำได้นี่ผมก็วาดเร็วได้ไม่แพ้กันนะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยวาดคาถาผมก็เบี้ยวนะนี่เนี่ยกระโปรงเนี่ยแค่นี้ก็แบบพอดูได้แล้วก็เป็นขาอ่อนฟึบ
โจะแต่ถ้าใครเป็นมือใหม่แล้วอยากจะฝึกวาดจริงๆจังๆนะผมแนะนำให้ไปใช้ไส้ดินสอสีแดงนะหรือดินสอสีแดงนะที่มีขายตามร้านพวก B2S หรือร้านเครื่องเขียนอะไอ้พวกนี้มันเหมาะสำหรับฝึกการร่างโครงเลยนะพวกดินสอสีแดงดินสอสีฟ้าบอกเลยนะว่ามันเป็นการฝึกระดับสูงอะถ้าหากเราใช้ตรงนั้นจนคล่องนะเราจะวาดโครงร่างได้ง่ายดายเลยไม่จำเป็นจะต้องมานั่งวาดซ้ำๆซากๆหลายๆครั้งกว่าจะเป็นนี่ใช้เวลาเกือบ10 ปี20 ปีเลยนะแต่ถ้ามีดินสอสีแดงกับดินสอสีฟ้าโอ้โหบอกเลยนะแป๊บเดียวเราจะมีโครงร่างอยู่ในหัวเลยอ่ะมันเป็นเคล็ดลับเลยนะครับแต่ที่ผมใช้ดินสอเนี่ยเพราะว่าเพื่อนๆมองไม่เห็นอ่ะ ผมเคยใช้ดินสอสีแดงนะให้เพื่อนๆดูในช่วงแรกๆของการฝึกวาดนะที่ผมเปิดช่องเพื่อนๆก็ไปดูเอาได้นะว่าผมใช้ดินสอสีแดงแบบไหนเนี่ยพอใช้มากๆเข้าการวาดโครงมันก็จะง่ายกว่าใช้ดินสอกดวาดอย่างเงี้ยแต่พอเราชำนาญแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ดินสอสีแดงก็ได้นะแต่จริงๆผมก็อยากจะใช้ดินสอสีแดงอยู่นะเพราะว่าพอเราร่างเสร็จเราไม่จำเป็นต้องลบเลยนะไอ้นี่มันร่างเสร็จตัดเส้นต้องมานั่งลบนะหูเปลืองยังลบอีกต่างหาก แต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะมองไม่เห็นที่ผมสเก็ตให้ดูนะก็ผมก็เลยใช้นี่ให้ดูเลยเนี่ยมันก็จะหลายสายเส้นเนี่ยแล้วก็เราก็เอาเส้นที่สวยที่สุดไปตัดพอตัดเสร็จก็ต้องมานั่งลบเนี่ยก็จะประมาณนี้นะสำหรับน้องฟรีแลนซ์ของผมก็สวยอยู่เจฟฟีเลนสาวเอลพันปีผิวนุ่มชุ่มชื้นสดใสด้วยบัชบางๆเหมือนผิวเด็กสาวแรกแย้มเสริมแซนโป๊ะผิวขาวให้เนียนใสไร้สิวฝ้าเฉดเงาสาวเอลต้องใช้ออเรนจ์ขึ้นมือเซ็กซี่ได้ใจได้อีกด้วยพิงค์อย่างน่ารักแววตาดูมีประกายด้วยเอเมโรแต้มเจดก็จะยิ่งดูมีเสน่ห์รันจวนทรงผมย้อมไลแลกแบบบางๆและแบบเข้มๆ 2 in 1ปาดไลเลสตามใจฉันขอบตกแต่งเฉดด้วยไลท์โอเคอร์เท่านั้นเงาเสื้อขาวด้วยบูเกรอย่างสุภาพรองเท้าบูททำจากหนังแท้ด้วยเชสนัทระบายบาวเคลือบทับกันหนังถลอกถมมอท่าแบบเว้นแสงขาวไว้จะได้ประหยัดสีก็จะยิ่งดีไม่ใช่น้อยงุยน่ารักที่สุด